สวัสดีครับมาต่อกันที่ท็อปิกที่2นะครับในเรื่องของการใช้ AI นะครับเราจะเลือก AI ตัวไหนดีมาให้เหมาะสมกับงานที่เราทำอยู่นะครับเรามาดูกันเลยครับเนื้อหาของวันนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่ในเรื่องของภาพรวมแพลตฟอร์ม AI ที่ใช้จริงในงานวิชาการและงานสุขภาพแล้วก็การเปรียบเทียบเครื่องมือเช่น ChatGPT Gemini Claude Copilot หรือ Perplexity แล้วก็ข้อ3ก็คือการเครื่องมือ AI เฉพาะทางไปเลยนะครับเช่นโน้ตบุ๊ก LM หรือว่าเครื่องมือค้นคว้าทางวิชาการอื่นๆนะครับแล้วก็ข้อที่4ครับก็คือว่าหลักการเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสมกับงานแล้วก็บริบทของการใช้งานครับผมมาดูอันแรกก่อนครับว่าภาพรวมแพลตฟอร์ม AI ที่แท้จริงในงานวิชาการแล้วก็งานสุขภาพเป็นอย่างไรขอย้ำอีกรอบนึงนะครับว่าในงานวิชาการและสุขภาพมีอะไรบ้างเป็นหลักๆนะครับหนึ่งก็คือการตอบคำถามทั่วไปนะครับถามว่ายานี้ใช้ไปแล้วต้องใช้กี่วันกินก่อนหรือหลังอาหารผู้ป่วยเสี่ยงต่ออะไรบ้างไหมนะครับก็เป็นการตอบคำถามทั่วไปงานวิชาการแน่นอนครับว่าสายรีเสิร์ชนะครับและสายวิจัยก็ต้องมีการค้นคว้ามากขึ้นอาจจะมีการถามตอบหรือว่าตีความข้อมูลนะครับอาจจะวิเคราะห์บทความก็ได้ว่าบทความนี้ดีไหมที่จะเอาไปใช้ต่อหรือว่ามีจุดที่ต้องตีความเพิ่มเติมอย่างไรหรือเปล่านะครับหรือว่าใช้ในการสอนครับผมเอาบทความมามันอ่านดูยากใช่ไหมฮะมาลองเปลี่ยนบทความตรงนั้นให้แบบย่อยง่ายแล้วก็เหมาะต่อการสอนหรือแม้กระทั่งการลองสร้างอินโฟกราฟิกจากบทความแล้วก็นำมาใช้สอนต่อนะครับอธิบายครับผมบางครั้งนะครับเนื้อหาบางอย่างมันยากมากเลยครับผมต้องยอมรับซึ่งมันไม่มีวิธีถ้าเราคิดเองอาจจะช้าหน่อยเราให้ AI มันช่วยเอาบทความหรือว่าเนื้อหาที่มันยากๆนะครับแตกออกมาให้มันเข้าใจได้ง่ายขึ้นมีภาพประกอบตรงนี้ช่วยงานได้มากขึ้นเลยครับแล้วก็ช่วยสรุปข้อมูลครับผมอย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าเราเอาเปเปอร์หรือว่าเอาเนื้อหาสักประมาณ 3-4 บทใส่เข้าไปนะครับแล้วเราขอให้มันสรุปมาสักครึ่งย่อหน้ากระดาษตรงนี้ทำได้นะครับแล้วก็ทำได้รวดเร็วด้วยนะครับงานสุขภาพนะครับอย่างที่บอกครับว่าช่วยวินิจฉัยโรคนะครับใส่ภาพเข้าไปนะครับถ้าเกิดเป็นภาพเชสต์เอ็กซเรย์อะไรพวกนี้ให้มันช่วยอ่านภาพเบื้องต้นเดี๋ยวนี้ทำได้แล้วนะครับใส่ภาพเม็ดเลือดเข้าไปแล้วบอกว่าคนนี้โลหิตจางหรือเปล่าก็เริ่มมีคนทำวิจัยทางด้านนี้แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับว่าในทางด้านสุขภาพและก็วิชาการเขาใช้กันประมาณนี้เลยนะครับข้อที่2ครับหัวข้อส่วนที่2ก็คือการเปรียบเทียบเครื่องมือแล้วล่ะครับว่าเราจะมีอะไรบ้างให้เลือกใช้นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยครับว่าทุกคนณตรงนี้น่าจะรู้จักตัว ChatGPT กันมาแล้วนะครับว่า ChatGPT ก็จะเป็นตัวแรกที่ปล่อยออกมานะครับเป็นตัวที่ใช้ได้ดีนะครับสร้างข้อความเป็นธรรมชาติมากนะครับทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วก็จากความคิดเห็นส่วนตัวนะครับค่อนข้างเป็นนักวิชาการขั้นสูงนะครับสำหรับ ChatGPT Gemini นะครับ Gemini นี่ทุกคนก็ชื่นชอบเหมือนกันเพราะว่าทุกคนคุ้นชินกับ Google Environment นะครับแล้วก็ถ้าใครมีมือถือ Samsung แล้วก็ใช้ Gemini ได้อย่างอัตโนมัตินะครับตรงนี้ถามว่าดีไหมดีครับผมเพราะว่าพอมันอยู่กับ Google Environment เนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อกับพวก Google Drive แล้วก็ Google Space ทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วนะครับคนไทยก็อาจจะคุ้นชินกับ Gemini มากกว่านะครับClaude นะครับอันนี้ถ้าเป็นสายโปรแกรมมิ่งหรือว่าสายวิเคราะห์ข้อมูลอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยทำได้ดีมากนะครับแล้วก็อาจจะเหนือกว่า ChatGPT ในบางมิติไปแล้วนะครับสำหรับ Claude ตรงนี้นะครับแล้วก็จริงๆแล้ว Claude นี่มีข้อดีอีกอันนึงครับก็คือว่าเขาบอกมาว่ามันเป็น AI ที่มีจริยธรรมสูงสุดนะครับแล้วก็ภาษาไทยสละสลวยที่สุดนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามลองไปหาข้อมูลกันเพิ่มเติมดูว่าที่ผมพูดไปเนี่ยมันจริงหรือเปล่าแล้วกันนะครับCopilot อันนี้ถึงแม้เราจะไม่อยากได้มันนะครับแต่ว่าทุกคนที่ใช้คอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปหรือว่า Windows พวกนี้มันมาเองนะครับถามว่าใช้ดีไหมใช้ได้ดีกลางๆครับปรับอีเมลแต่งภาษาอะไรพวกนี้หาข้อมูลเบื้องต้นก็โอเคครับแล้วก็ที่สำคัญคือฟรีครับมากับคอมอยู่แล้วแล้วมากับเดสก์ท็อปเราเรียกมันไม่ได้แล้วก็ถอนมันออกจากคอมค่อนข้างยากครับPerplexity อันนี้ก็อาจจะเป็นอันที่ทุกคนไม่ค่อยคุ้นชินนะครับแต่ว่าตรงนี้มันจะค่อนข้างดีตรงที่ว่าเป็นการสรุปข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็มีcitation ให้อย่างชัดเจนนะครับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งซึ่งหลังๆมาก็ต้องบอกตรงๆครับว่า Perplexity เนี่ยค่อนข้างตามเพื่อนไม่ทันแล้วนะครับจบกันไปแล้วนะครับสำหรับ2หัวข้อแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันที่3ครับว่าการเลือกใช้ AI นะครับแล้วก็แพลตฟอร์มที่มีความจำเพาะมันจะเป็นอย่างไรต่อนะครับแล้วเจอกันครับ